ลูกชายป้าป้อมคนที่ทำร้านอาหารจีนนะคะเขาไปจ่ายของมาเขาคิดถึงป้าป้อมเพราะเห็นอยู่คอนโดก็เลยซื้อหนำเลียบกระป๋องมาฝากป้าป้อมเยอะแยะเลยทำให้ป้าป้อมนึกถึงเมนูหนึ่งซึ่งถ้าได้กินกับข้าวสวยร้อนๆข้าวสวยดีๆป้าป้อมว่ามันต้องเด็ดมากแน่เลยวันนี้นะคะครัวชั้นสูงเราจะทำหมูสับผัดหนำเลียบค่ะการอยู่ที่สูงไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะยิ่งอยู่คอนโดสูงๆก็ยิ่งห่างไกลจากอาหารวันนี้ป้าป้อมจะมาทำให้เห็นว่าครัวเล็กๆในคอนโดก็ทำอาหารดีๆได้ใช้งบไม่สูงและทำให้ชีวิตบนที่สูงขึ้นได้อีกขึ้นไปค่ะขึ้นไปครัวชั้นสูงกัน High Zone Kitchenหนำเลียบเนี่ยนะคะเป็นผลผลิตตระกูลเดียวกับมะกอกซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยในภาษาอังกฤษเนี่ยเขาเรียกว่า Chinese olive นั่นก็คือเหมือนกับแบบมะกอกของจีนนั่นเองค่ะหนำเลียบที่เราเห็นในประเทศไทยเนี่ยส่วนใหญ่จะมาในรูปกระป๋องในรูปกระป๋องนั้นเขาดองเค็มมาเป็นการถนอมอาหารอย่างหนึ่งของคนจีนนี่ค่ะลูกเป็นแบบนี้นะคะและหมูสับผัดน้ำเลียบของป้าป้อมวันนี้มีเครื่องปรุงแค่นี้เองค่ะและมันจะทำสำเร็จได้ด้วยกระทะเพียงใบเดียวเองค่ะหมูสับผัดน้ำเลียบเนี่ยนะคะเข้าคู่กันได้ดีกับข้าวสวยหอมๆดีๆวันนี้ป้าป้อมได้ข้าวหอมมะลิใหม่ต้นฤดู 100% ของโลตัสมาค่ะข้าวหอมมะลิแท้เนี่ยนะคะความพิเศษของมันก็คือเป็นข้าวหอมใหม่ต้นฤดูซึ่งข้าวจะมีความหอมนานและเหนียวนุ่มกว่าข้าวหอมมะลิทั่วไปค่ะที่ป้าเลือกข้าวหอมมะลิถุงนี้นะคะเพราะว่าป้าอยากได้ข้าวที่หอมและเหนียวนุ่มมากินคู่กับหมูสับผัดน้ำเลียบของป้าป้อมเองค่ะเนี่ยดูสิคะว่าเม็ดข้าวเข้ามาเต็มเม็ดเต็มหน่วยเรียวสวยไม่มีแตกหักเลยแถมยังมีความเงาข้าวขาวใสเนื่องจากเขามีกระบวนการเก็บข้าวสดใหม่โดยเทคโนโลยีที่เรียกว่า circulation cooling system การเก็บรักษาข้าวด้วยความเย็นนี่แหละค่ะทำให้ข้าวมีความสดใหม่ได้ตลอดทั้งปีก่อนอื่นเลยนะคะป้าป้อมว่าเรามาหุงข้าวกันก่อนเลยค่ะเนื่องจากข้าวหอมมะลิโลตัสนะคะเป็นข้าวหอมใหม่ต้นฤดูการหุงข้าวหอมใหม่กับข้าวหอมเก่าต่างกันตรงที่ข้าวหอมใหม่เขาจะมียางหนึบของเขาอยู่แล้วดังนั้นเราไม่ต้องใช้น้ำมากน้ำเท่ากับข้าวเมื่อกี้ป้าป้อมตวงด้วยภาชนะนี้2 ครั้งเดี๋ยวน้ำที่เราจะหุงก็คือ2 ถ้วยนี้เองค่ะไม่ต้องห่วงจะจำไม่ได้นะคะเขาเขียนไว้บนถุงเรียบร้อยแล้วว่าเราจะหุงข้าวอย่างไรโดยปกตินะคะเราก็จะต้องซาวข้าวสัก1 น้ำก่อนที่จะนำข้าวนั้นมาหุงป้าป้อมใส่ข้าวไป2 ถ้วยนี้ป้าป้อมก็จะใส่น้ำไปเท่ากันเลยค่ะ2 ถ้วยนี้เช่นกันค่ะเกลี่ยข้าวให้จมน้ำและปิดฝาแค่กดสวิตช์ถ้าจะหุงข้าวด้วยหม้อไฟฟ้าแค่นี้นะคะง่ายไปไม่ใช่ป้าป้อมหรอกป้าป้อมมีวิธีการหุงข้าวที่เป็นเรื่องเล่าสมัยเด็กๆและปัจจุบันป้าป้อมเห็นเขานำกลับมาใช้กันด้วยค่ะนั่นก็คือการนึ่งข้าวในขันข้าวค่ะเมื่อสมัยป้าป้อมอยู่ประถมนะคะอาหารโรงเรียนเนี่ยทุกวันจะต้องมีข้าวใส่ถ้วยอย่างนี้มาแต่ตอนนั้นนะด้วยความที่มันเย็นหน้าข้าวก็จะแข็งเลยการนึ่งข้าวเป็นถ้วยคืออะไรการนึ่งข้าวเป็นถ้วยก็คือการหุงข้าวไม่เช็ดน้ำแบบโบราณกะข้าวเหมือนที่เรากะใส่ไปในหม้อหุงข้าวนี่แหละค่ะอันนี้ป้าป้อมให้ไว้เป็นเทคนิคส่วนตัวสำหรับคนที่อยู่คนเดียวหรือน้อยคนวันหนึ่งเราหุงข้าวแค่ขันเดียว2 ขันจะได้หมดกันเป็นมื้อๆไปเลยค่ะ
อย่างที่ป้าป้อมบอกนะคะ ข้าวหอมมะลิใหม่ดีๆเนี่ยเราใช้อัตราในการหุงคือข้าว1ส่วนต่อน้ำ1ส่วนค่ะตักข้าวขึ้นมา1ถ้วยแล้วอย่างที่ป้าป้อมบอกเราซาวข้าวสัก1รอบก่อนเราก็เติมน้ำลงไปเท่าๆกับข้าวเลยค่ะนี่ค่ะซาวข้าวแล้วเติมน้ำในปริมาณที่ต้องการเรียบร้อยแล้วเมื่อน้ำเดือดนะคะเราก็นำข้าวที่เราซาวและตวงน้ำไว้ลงไปนึ่งข้าวนึ่งเป็นถ้วยเนี่ยนะคะเราใช้เวลานึ่งที่ประมาณแค่ 15-20 นาทีป้าป้อมเชื่อว่า 15-20 นาทีหมูสับผัดน้ำเลียบของเราก็เรียบร้อยพร้อมจะรับประทานกับข้าวหอมๆสวยๆแบบนี้ละค่ะเรามาลงมือทำหมูสับผัดน้ำเลียบเลยค่ะจะได้เสร็จทันกับข้าวสวยหอมๆที่สุกพอดีกันไงคะป้าป้อมจะบอกให้ว่าหมูสับผัดน้ำเลียบเนี่ยมันง่ายมากเครื่องปรุงแค่นี้จริงๆเริ่มเลยไหมคะเรานำหมูสับมาแล้วก็น้ำเลียบค่ะแค่บีบเอาเม็ดออกเท่านั้นเองเห็นไหมคะง่ายนิดเดียวเนื่องจากหนำเลียบเนี่ยนะคะเขาดองเค็มมาแล้วดองในน้ำเกลือมาแล้วเนื้อหนำเลียบจะค่อนข้างเปื่อยแกะเม็ดออกง่ายมากเลยค่ะบีบหัวท้ายแบบนี้นะคะเนื้อก็จะแตกออกทันทีค่ะสำหรับหนำเลียบเนี่ยนะคะจะใช้มากน้อยแค่ไหนเนี่ยอยู่ที่เราเลยอย่าลืมนะคะหนำเลียบมีความเค็มมันในตัวของมันเองที่ป้าป้อมว่าง่ายเนี่ยบางครั้งเราแทบไม่ต้องปรุงรสอะไรเลยค่ะสับพอให้หนำเลียบผสมเข้าไปในเนื้อหมูค่ะสิ่งที่ป้าป้อมเตรียมไว้แล้วอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือกระเทียมสับค่ะกระเทียมสับแล้วก็ต้นหอมจะซอยไว้เลยหรือซอยทีหลังก็ได้ป้าป้อมว่าเดี๋ยวป้าป้อมจะตั้งน้ำมันและใช้เวลารอน้ำมันร้อนด้วยการซอยต้นหอมค่ะน้ำมันร้อนพอดีเรามาลงมือผัดกันเลยค่ะเริ่มต้นด้วยการใส่กระเทียมสับลงไปในน้ำมันสำหรับกระเทียมสับเนี่ยนะคะใครชอบเกรียมมากน้อยขนาดไหนตามสบายได้เลยค่ะบางคนนะคะเจียวกระเทียมแยกต่างหากแล้วเอาไว้โรยหน้าทีหลังก็ยังได้ค่ะป้าป้อมอยากได้กลิ่นกระเทียมเยอะๆป้าป้อมขอเจียวให้ออกเหลืองนิดๆนะคะพอกระเทียมเริ่มเหลืองนะคะป้าป้อมก็จะใส่หมูสับที่สับรวมกับหนำเลียบลงไปผัดด้วยกันค่ะเราก็ใช้ตะหลิวหรือไม้พายเนี่ยยีให้หมูแตกออกจากกันเห็นไหมคะความเหลืองทองของกระเทียมน่ากินและก็กลิ่นหอมมากด้วยป้าป้อมอยากให้ผู้ชมทุกคนเนี่ยมายืนข้างๆป้าป้อมน่าจะตักข้าวรอกันได้เลยล่ะค่ะเมื่อหมูสุกทั่วกันนะคะเราก็ต้องลองชิมดูเพราะว่าเรามีความเค็มของหนำเลียบดองเกลืออยู่แล้วเราชิมดูว่าเค็มแค่ไหนป้าป้อมว่ามันเค็มเข้มข้นมากเลยค่ะป้าป้อมไม่อยากเติมอะไรแล้วแต่ถ้าของใครยังเค็มไม่พอนะคะป้าป้อมแนะนำให้เหยาะซีอิ๊วขาวทีละนิดแต่จริงๆแล้วหนำเลียบเขาเค็มของเขาอยู่แล้วแต่สิ่งที่ป้าป้อมจะใส่ลงไปคือใส่น้ำตาลทรายลงไปตัดความเค็มให้ความเค็มนั้นกลมกล่อมค่ะสำหรับจะผัดให้แห้งแค่ไหนแล้วแต่เราเลยค่ะบางครั้งป้าป้อมเห็นร้านขายอาหารตามสั่งบางร้านเนี่ยเขาคั่วจนหมูผัดน้ำเลียบเนี่ยแห้งเกรียมนั่นก็คือคุณชอบแบบแห้งๆแต่เราอยากได้แห้งแค่ไหนเปียกแค่ไหนเราเลือกได้ค่ะป้าป้อมว่าน่าจะอร่อยในรสชาติที่ป้าป้อมต้องการแล้วป้าป้อมปิดท้ายด้วยพริกไทยป่นค่ะโปรยต้นหอมซอยบางส่วนลงไปค่ะแค่นี้เองค่ะ
หมูสับผัดน้ำเลียบของเราเสร็จพร้อมรับประทานแล้ว ปิดไฟยกลงจากเตาได้เลยค่ะหอมมากเลยค่ะแถมเรียงตัวสวยน่ารับประทานจริงๆเรามาดูกันสิขอป้าป้อมชิมหน่อยนะคะเหนียวนุ่มหนึบขนาดเนี้ยเนี่ยนะคะเห็นข้าวนุ่มๆหนึบๆเม็ดสวยขนาดเนี้ยป้าป้อมนึกถึงข้าวผัดที่เอาลงไปผัดกับหมูสับผัดน้ำเลียบด้วยเลย แต่ป้าป้อมจะบอกให้ว่าวันก่อนป้าป้อมแอบหุงรับประทานไปทีนึงแล้วเหลืออยู่เลยเอาเข้าตู้เย็นไว้ไงคะเราก็จะได้ข้าวเย็นที่พร้อมสำหรับทำข้าวผัดค่ะสำหรับข้าวผัดน้ำเลียบนะคะเมื่อเรามีข้าวเย็นแล้วมีหมูสับผัดน้ำเลียบแล้วก็แค่ตั้งกระทะที่ไฟแรงใส่น้ำมันพืชลงไปเล็กน้อยค่ะเราก็นำหมูสับผัดน้ำเลียบที่เราเตรียมไว้ลงไปค่ะและตามด้วยข้าวเย็นที่ออกมาจากตู้เย็นชิมดูนะคะถ้าเค็มไม่พอเราสามารถเพิ่มซีอิ๊วขาวลงไปได้ค่ะเมื่อผัดข้าวร้อนทั่วกันแล้วนะคะเป็นอันว่าเสร็จค่ะถ้าเราอยากปรุงเพิ่มด้วยซีอิ๊วขาวกับพริกไทยก็ได้นะคะแค่นี้เองค่ะสำหรับข้าวผัดน้ำเลียบของเราป้าป้อมจัดเสิร์ฟคู่กับกุนเชียงทอดและไข่เจียวหั่นฝอยค่ะหมูสับผัดน้ำเลียบก็เสร็จแล้วข้าวผัดก็เสร็จแล้วเรามาจัดจานกันเลยค่ะสำหรับใครที่มองหาข้าวหอมมะลิให้ตัวเองและครอบครัวป้าป้อมแนะนำถุงนี้เลยค่ะนี่ค่ะหมูสับผัดน้ำเลียบของป้าป้อมยิ่งถ้าได้กินคู่กันกับข้าวหอมมะลิใหม่ต้นฤดู 100% แบรนด์โลตัสนะคะเติมข้าวกี่จานก็ไม่พอค่ะเก็บครัวเสร็จแล้วก็มากดกระดิ่งกด Subscribe ไว้นะคะเพราะว่าครัวชั้นสูงยังมีอีกหลายเมนูจะได้ไม่พลาดกันค่ะ